สวัสดีครับมาถึง EP ที่56แล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้เรามาทำตัวหนังสือเรามาตัดตัวหนังสือกันดีกว่านะครับแบบนี้ครับว่าแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยครับผมสำหรับการตัดตัวหนังสือสไตล์นี้นะครับเครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยคือเครื่องมือตัวนี้ครับไนท์เนี่ยครับที่เป็นรูปคล้ายๆฟันเลื่อยนี่นะครับผมเริ่มจากตอนแรกเราก็พิมพ์ข้อความเราก่อนได้เลยครับผมข้อความถ้าเกิดแนะนำเนี่ยก็อยากให้ใช้เป็นฟอนต์หนาๆนะครับอย่างที่ผมใช้ประจำเนี่ยก็คณิตเนี่ยแหละครับฟอนต์หนาดีแล้วก็ลองขยายกันเปลี่ยนเป็นแบล็คครับให้หนาเข้าไปอีกครับจากนั้นเราก็จะไปที่ไทป์เนี่ยนะครับไปคำสั่ง create outline นะครับหรือจะกดปุ่มชิป Ctrl O ก็ได้นะครับตอนนี้ตัวหนังสือเราเขียนoutlineแล้วนะครับไปที่เครื่องมือของเราครับเครื่องมือในเนี่ยครับแล้วก็ลากจากซ้ายไปขวาหรือว่าจะลากจากขวามาซ้ายก็ได้นะครับเพื่อที่จะตัดตัวข้อความของเรานะครับที่เห็นเส้นสีเขียวขีดยาวเนี่ยครับเป็นส่วนที่ข้อความของเราได้ถูกตัดออกไปแล้วนะครับหลังจากนั้นคลิกขวานะครับผมไปที่ Ungroup นี่ครับตอนนี้เราก็ยกเลิกข้อความของเราแล้วนะครับเพื่อจะให้แยกเป็น2ฝ่ายเราก็จะเลือกแต่ส่วนด้านบนแล้วก็ไปที่ Object ไปที่ Group นะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างนี้นะครับก็ Object แล้วก็ Group เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาเลื่อนกันดูนี่คือข้อความส่วนด้านบนนะครับมันได้ขาดออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะให้ข้อความด้านบนเนี่ยซ้อนทับข้อความด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับดูไม่ออกใช่ไหมครับงั้นเรามาเปลี่ยนสีกันถ้าให้ภาพดูโดดเด่นหน่อยก็ลองเปลี่ยนเป็นไล่เกรเดียนต์อย่างนี้ครับปรับเป็น90องศานี่ครับผมก็จะเห็นว่าข้อความด้านบนเนี่ยจะอยู่ด้านล่างของข้อความด้านล่างนะครับผมที่ส่วนตัดออกไปนะครับลองเลื่อนมานี่ครับนะครับข้อความด้านล่างก็ทำเช่นเดียวกันครับจะเป็น-90แทนเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับผมการตัดข้อความไม่ยากเลยใช่ไหมครับเราก็สามารถเอาไปใช้พวกลูกเล่นเหมือนเวลาฟันดาบนะครับอย่างพวกนินจาฟันดาบเนี่ยโชะเข้าให้แล้วก็จะใช้ตัวการตัดข้อความอย่างนี้เพื่อสร้างความจุดเด่นให้งานของเราได้นะครับลองดูนะครับเนี่ยครับแล้วก็ใช้เลื่อยลากจากบนลงล่างอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดอยากให้มันตรงๆเนี่ยให้กดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับเส้นมันก็จะได้ตรงๆครับอันกรุ๊ปตอนนี้ก็จะได้เป็น3ส่วนนะครับเราฟันโชะไป3ทีนี่แหละครับผมไงครับผมไม่ยากนะครับลองเอาไปทำดูนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ